ที่กัมพูชาจัดเทศกาลสงกรานต์สุดยิ่งใหญ่ณนิวปอยเปตชูไฮไลท์คอนเสิร์ตบนเครื่องบินครั้งแรกโดยนักร้องหนุ่มชื่อดังโดมปกรณ์ลำมาสร้างความสนุกตลอดทั้งคืนตื่นตากับแสงไฟ747ดวงที่ส่องสว่างบนวงแหวนลอยฟ้าโดรนแปลอักษร747ลำพร้อมปรากฏการณ์สุดล้ำน้ำฝนระบบ RO บริสุทธิ์ที่ดื่มได้โปรยลงมาจากวงแหวนลอยฟ้าด้านเหล่านางงามกัมพูชาเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 13-15 เมษายนนี้ที่ปอยเปตพื้นที่แห่งใหม่ที่เป็นศูนย์รวมของผู้คนและวัฒนธรรม